สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับสู่รายการเลาะรั้ววัง Royal Palace คลิปที่11แล้วค่ะ หวังว่าเพื่อนๆสบายดีนะคะ คลิปนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่มีความตื่นเต้นน่าติดตามว่ามงกุฎเพชรวลาดิเมียร์เทียร่าที่สวยงามเลอค่าชิ้นนี้เนี่ยมีประวัติที่มาเป็นยังไงนะคะจึงได้เล็ดลอดพ้นเงื้อมมือกลุ่มปฏิวัติรัสเซียที่จ้องฮุบสมบัติหลังจากที่ปฏิวัติโค่นราชวงศ์โรมานอฟได้อย่างสิ้นเชิงนะคะ และสุดท้ายกลายเป็นมงกุฎราชินีคู่บัลลังก์อังกฤษได้อย่างไร และที่สำคัญเราชาวไทยได้เคยชื่นชมมงกุฎชิ้นประวัติศาสตร์นี้กันมาแล้วเมื่อปี 2539 เนื่องในโอกาสปีกาญจนาภิเษกฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีแห่งพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเราค่ะ มารับชมพร้อมกันเลยค่ะ ในปี 1874 Duchess Mary แห่ง Mecklenburg-Schwerin เจ้าหญิงผู้มีเชื้อสายเยอรมันซึ่งมีพระชนมายุ 20 พรรษา ได้อภิเษกสมรสกับ Grand Duke Vladimir Alexandrovich of Russia พระชนมายุ 27 พรรษา พระองค์เป็นพระราชโอรสแห่งจักรพรรดิอเล็กซานเดอร์ที่2แห่งราชวงศ์โรมานอฟเมื่อได้เข้ามาเป็นสะใภ้แล้วเนี่ยพระองค์จึงเปลี่ยนชื่อเป็น Grand Duchess Maria Pavlova เพื่อให้เกียรติแก่ Duchess Elena Pavlovna of Russia ซึ่งมีศักดิ์เป็นยายทวดทางฝั่งรัสเซียนั่นเองนะคะหรืออีกชื่อหนึ่งที่เรียกขานกันในนาม Grand Duchess Vladimir ในช่วงเวลาแห่งงานอภิเษกสมรสนี้โบลินซึ่งเป็นช่างทำอัญมณีแห่งราชสำนักรัสเซียได้รังสรรค์มงกุฎเทียร่าชิ้นใหม่ที่ประกอบด้วยเพชรและไข่มุกอย่างประณีตงดงามตามที่เห็นในภาพนี้นะคะโดยมีความพิเศษก็คือสามารถปรับเปลี่ยนนะคะถอดตัวไข่มุกเซตไข่มุกที่มีเพชรห้อยตรงนี้ด้วยเนี่ยนะคะสามารถถอดออกทั้งหมดได้เลย และในส่วนของโครงสร้างตรงเนี้ยนะคะเนี่ยโครงสร้างตรงเนี้ยที่ทำจากเพชรเนี่ยนะคะสามารถที่จะปรับขนาดให้เล็กลงนะคะให้รัดกระชับพระเศียรได้อะนะคะ Vladimir Terra ที่ถอดส่วนที่เป็นไข่มุกออกเนี่ยนะคะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Fidel Vladimir Terra ซึ่งก็คงเหมือนแม่ม่ายนะคะเพราะว่าเขาขาดคู่ของเขาไปนั่นเองนะคะ ภาพนี้จะเห็นได้ว่า Grand Duchess Maria นะคะทรงฉลองVladimir Terra ซึ่งมีขนาดเล็กลงเห็นไหมคะเล็กลงเพราะว่าสามารถปรับได้นะคะเดี๋ยวจะมีภาพอื่นให้เปรียบเทียบด้วยค่ะ Romanov เนี่ยเป็นตระกูลที่ร่ำรวยมั่งคั่งที่สุดนะคะยากที่ใครจะเทียบได้เพราะนอกจากมีเงินมหาศาลแล้วเนี่ยก็ยังมีการสะสมทองแล้วก็เครื่องเพชรอัญมณีมากมายทีเดียวโดยจะเห็นได้นะคะจากการฉลองพระองค์นะคะประโคมเครื่องประดับกันอย่างเต็มที่ของบรรดาเจ้านายฝ่ายหญิงนะคะ โดยเฉพาะ Grand Duchess Vladimir เนี้ยเนี่ยเป็นที่รู้กันว่านะคะว่ามีรสนิยมที่หรูหรามากๆเรียกได้ว่าเครื่องเพชรอัญมณีของพระองค์เนี่ยฟู่ฟ้าเจิดจ้ามากนะคะมากกว่าจักรพรรดินีแห่งรัสเซียเสียอีกอะนะคะที่สำคัญเนี่ยพระสวามีเองก็ชอบที่จะปรนเปรอพระองค์ด้วยเครื่องประดับงดงามเลอค่าแล้วนี่นะคะสังเกตเมื่อกี้เนี้ยเราเห็นVladimir Terra ซึ่งมีขนาดเล็กนะคะอันนี้นี่ก็คือขนาดเต็มของเขาอะนะคะดูเปรียบเทียบให้ดูเห็นไหมคะอันนี้คือจะหดเล็กนิดหนึ่งแล้วอันนี้ก็คือขยายออกมา ก็แล้วแต่ว่าจะเลือกใส่แบบไหนนะคะด้วยความชอบเข้าสังคมอะนะคะ Grand Duchess เนี่ยมักจะจัดงานรื่นเริงงานเต้นรำแล้วก็งานสวมหน้ากากแฟนซีนะคะอยู่เสมออยู่บ่อยครั้งอะนะคะและที่สำคัญเนี่ยสนมนางในของพระองค์ก็ต้องแต่งองค์ทรงเครื่องให้เต็มที่และนอกจากจะต้องมีความสวยงามแล้วเนี่ยจะต้องมีความรู้ฉลาดเฉลียวด้วยนะคะ Grand Duchess เนี่ยจะให้ความสำคัญแก่แขกที่สามารถคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวกันได้อย่างเท่าทันแล้วก็อย่างมีอรรถรสไม่น่าเบื่อเพราะว่าพระองค์เองเนี่ยได้รับการศึกษามาอย่างดีแล้วสามารถพูดได้หลายภาษาด้วยพระองค์ก็ยังได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ที่จัดงานรื่นเริงที่เยี่ยมที่สุดในปี1909นะคะโชคชะตากลับเล่นตลกให้พระองค์ได้พบกับจุดเปลี่ยนในชีวิต
Grand Duchess Vladimir ในวัย 55 พรรษา พระองค์ได้สูญเสียพระสวามีอันเป็นที่รักนะคะด้วยความเศร้าระทมยิ่งพระองค์เนี่ยทรงเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวนะคะจากสีสันสวยงามก็เป็นสีไว้ทุกข์เพื่ออาลัยรักตลอดมานะคะลักษณะก็จะเป็นสีสันที่สีดำโทนไว้ทุกข์อะนะคะแล้วพระองค์ก็เริ่มทรงงานธารณประโยชน์ให้แก่ประชาชนนะคะตั้งแต่นั้นนะคะตลอดเรื่อยมาทีเดียวตัดไปที่ประเทศอังกฤษนะคะ Albert Henry Stafford หรือ Bertie ที่เห็นเนี่ยนะคะเป็นนักค้าของเก่าแอนทิกแล้วก็ภาพวาดเป็นชาวอังกฤษนะคะเขามีคอนเน็กชันกับราชวงศ์อังกฤษโดยเฉพาะ Queen Victoria King Edward ที่7แล้วก็ King George ที่5ด้วยนะคะจึงทำให้เขาเนี่ยได้มีธุรกิจซื้อขายนะคะพวกเพชรพลอยอัญมณีอยู่ในบรรดาลูกค้าในระดับที่เป็นขุนนางราชวงศ์ชั้นสูงนะคะ แล้วก็Bertie เนี่ยจะมีอ่าความสนใจแล้วก็เชี่ยวชาญเป็นพิเศษนะคะสำหรับอัญมณีที่ผลิตจาก Cartier ที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกนั่นแหละค่ะในช่วงปี 1900 Bertie เนี่ยได้รับเลือกให้เป็นผู้นำในงาน Cotillion ซึ่งเป็นงานเต้นรำที่มี4คู่เต้นพร้อมกันเป็นงานที่นิยมอย่างสูงในสังคมชั้นสูงของยุโรปนะคะโดยเฉพาะฝรั่งเศสและอังกฤษ จึงทำให้เขาเนี่ยได้อยู่ในแวดวงความหรูหราอู้ฟู่แล้วก็การใช้เครื่องประดับอัญมณีของชนชั้นขุนนางแล้วก็กษัตริย์ราชินีด้วยอะนะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ย Bertie ก็ได้ถูกเสนองานนะคะในตำแหน่ง War Office ให้แก่กองทัพทหารอังกฤษโดยทำหน้าที่เรียกว่าเป็นหูเป็นตา The Eyes and Ears ในเมือง Petrograd ซึ่งเป็นชื่อเดิมของ Saint Petersburg ซึ่งเป็นเมืองใหญ่อันดับ2รองจากมอสโกซึ่งเขาเนี่ยได้พักอาศัยอยู่ที่นั่นนะคะในระหว่างปี1915จนถึง1917 ช่วงที่อยู่ในเซนต์ปีเตอร์เบิร์กเนี่ยเบอร์ตี้ก็ได้ไปร่วมงานรื่นเริงแล้วก็สานสัมพันธ์กับเจ้านายราชวงศ์ชั้นสูงของรัสเซียโรมานอฟโดยเฉพาะและแน่นอนว่าต้องมีการซื้อขายเครื่องประดับอัญมณีเป็นธุระสำคัญด้วยนะคะยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเบอร์ตี้เองก็ได้สร้างความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับ Grand Duchess Vladimir จนกลายเป็นเพื่อนสนิทแล้วก็รวมถึงราชวงศ์ในตระกูลโรมานอฟด้วยนะคะ ก่อนหน้าที่ Birdie จะได้เข้าไปที่รัสเซียเพียงไม่กี่เดือนในต้นเดือนมกราคมปี1917เนี่ยปฏิวัติรัสเซียนะคะก็ได้ก่อตัวขึ้นมีการต่อต้านการปกครองแบบราชสำนักจักรพรรดิรัสเซียแล้วก็บรรดาราชวงศ์ถึงขั้นที่ต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองอย่างฉับพลันนะคะด้วยการยึดอำนาจ จนเดือนมีนาคมพระเจ้าซาร์เนี่ยนิโคลัสที่2จักรพรรดิรัสเซียถูกยึดอำนาจโดยคอมมิวนิสต์เลนินแล้วก็ประกาศสละราชบัลลังก์นะคะเกิดการปฏิวัติขึ้นทางราชวงศ์ต่างๆก็จะต้องลี้ภัยใช่ไหมคะออกจากรัสเซียเพื่อความอยู่รอดเพราะว่าทุกพระองค์ก็ต้องตกอยู่ในอันตรายแน่นอนเพราะว่าอำนาจถูกยึดไปแล้วก็ทรัพย์สินต่างๆภายในวังต่างๆนั่นก็เป็นที่หมายตาของพวกขบวนการคอมมิวนิสต์ยึดอำนาจนี้นะคะ Grand Duchess Vladimir พร้อมโอรสธิดาทั้ง5ก็ได้หลบหนีออกจากวัง Vladimir Palace ไปอยู่ที่North of Caucasus นะคะซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของรัสเซียนะคะในเดือนเมษายนปี1917 Bertie เนี่ยก็ได้ไปเยี่ยม Grand Duchess ที่ Kislovodsk ที่Spa Resort นะคะ Northern Caucasus ขณะนั้นเนี่ย Duchess มีพระชนมายุ63พรรษาในขณะที่ Bertie มีอายุ57ปีนะคะนี่ก็เป็นภาพของรัสเซียนะคะ Spa Towns in Caucasus ซึ่งปัจจุบันเนี้ยก็เรียกได้ว่าเป็นสปา resort ที่มีชื่อเสียงของรัสเซียนะคะในย่านนั้นต่อมาในเดือนสิงหาปีเดียวกัน Bertie ก็ได้ไปพบกับ Grand Duchess Vladimir อีกครั้งหนึ่งนะคะคราวนี้เนี่ยมาพร้อมกับเงินทองที่ซ่อนเอาไว้ในรองเท้าของเขาเนี่ยนะคะเพื่อไปมอบให้พระองค์แล้วก็โอรสธิดานะคะเพราะว่า
ก็จะต้องใช้เงินทองในการดำรงชีวิตนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยที่สำคัญเลยการพบกันครั้งนี้เนี่ย Grand Duchess Vladimir ก็ได้วางแผนกับ Bertie นะคะให้ Bertie เนี่ยเข้าไปเอาเครื่องเพชรอัญมณีของพระองค์เนี่ยกลับมาให้ด้วยโดย Grand Duchess ก็ได้ให้ข้อมูลลับนะคะในการที่จะเข้าไปในวังแล้วก็ทะลุไปถึงในส่วนที่เป็นห้องที่เก็บอัญมณีมีค่าเหล่านี้เอาไว้อะนะคะก็คงจะต้องมีโคดลับหรือมีความลับใดๆที่ไม่มีใครรู้นอกจากพระองค์เท่านั้นน่ะนะคะ ในค่ำคืนหนึ่งของเดือนสิงหาหรือกันยาปี1917เจ็ดเนี่ยค่ะ Bertie นะคะก็ได้แต่งตัวในชุดคนงานแล้วก็แอบลักลอบเข้าวัง Vladimir Palace นะคะด้วยความช่วยเหลือวางแผนจาก Grand Duke Boris พระองค์เนี้ยนะคะซึ่งเป็นพระโอรสของ Grand Duchess Vladimir นะคะจนสามารถที่จะเข้าประตูลับนะคะที่เป็นช่องทาง ไปสู่ส่วนที่เป็นห้องลับที่เก็บอัญมณีมีค่าของ Duchess เนี่ยนะคะอันนี้ก็คือเป็นภายในวังของVladimir Palace นะคะซึ่งมีความสวยงามมากทั้งนี้เนี่ยเอ่อ Bertie เนี่ยก็เคยได้เข้าไปในพระราชวัง Vladimir เนี่ยหลายครั้งหลายคราวมากๆนี่ก็เป็นห้องที่เอ่อห้องเต้นรำอะนะคะภายในวังเขาก็จะรู้ในห้องต่างๆแต่ว่าในส่วนที่เป็นห้องของ Grand Duchess เนี่ยก็ต้องอาศัยข้อมูลที่ Grand Duchess ได้ให้มานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ Bertie เนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปยังประตูที่เป็นช่องลับอะนะคะที่จะนำทางไปสู่ส่วนที่เป็นห้องลับที่เก็บอัญมณีมีค่าของ Duchess ในที่สุดเขาก็ได้พบกับตู้เซฟอะนะคะแล้วก็สามารถปลดล็อกได้ตามคำบอกเล่าของ Grand Duchess Bertie ก็ค่อยๆรื้อค้นอัญมณีออกมานะคะแล้วก็ห่อด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์ก่อนที่จะหย่อนใส่ลงไปในกระเป๋าหนังเก่าๆ2ใบนะคะซึ่งเหมือนกับกระเป๋าช่างธรรมดาทั่วๆไปของใส่กระเป๋าเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็เดินทางนะคะกลับตามทางที่แอบเข้ามาโดยใช้เวลาเพียง1ชั่วโมงเท่านั้นน่ะนะคะ พอถึงตอนนี้เนี่ยก็ค่ำมืดมากๆแล้วอะนะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพของ Vladimir Palace ให้ดูนะคะแต่นี่เป็นภาพของกลางวันอะนะคะในส่วนของกลางคืนน่ะไม่มีภาพให้ดูนะคะก็จะอยู่ติดกับอยู่ริมแม่น้ำเลยนะคะไม่ทราบว่าเขาเข้าไปซอกไหนยังไงอะนะคะเมื่อเก็บของใส่กระเป๋าเรียบร้อยแล้วอะนะคะก็เขาก็ได้ออกมาแล้วใช่ไหมคะถึงตอนนี้เนี่ยมันก็ค่ำมืดดึกดื่นมากๆแล้ว และที่สำคัญเนี่ยท้องถนนของเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเนี่ยโดยเฉพาะแถววังด้วยก็จะเต็มไปด้วยตำรวจแล้วก็ทหารนะคะที่คอยตรวจประจำการนะคะคอยเฝ้าระแวดระวังเรื่องการฉกฉวยการปล้นทรัพย์อะไรกันด้วยนะคะเพื่อความสงบด้วยแต่ก็ไม่มีใครสักคนนะคะที่ฉุกใจว่าจะคิดว่าเอ๊ะควรจะต้องตรวจไอ้คนอังกฤษคนเนี้ยหรือเปล่าที่ถือถุงอะไรมาสองข้างเนี่ยซึ่งจะเดินผ่านหน้าเราไปเนี่ยนะคะทั้งนี้เนี่ยหากเกิดการตรวจค้นขึ้นมาเนี่ยนะคะโทษของ Bertie นั้นหนีไม่พ้นที่จะต้องถูกโดนยิงตายตรงนั้นอะนะคะเพราะว่าเป็นโทษจากการปล้นวัง Vladimir Palace นะคะ ในเมื่อเอาอัญมณีต่างๆหลบออกมาได้จากวังแล้วเนี่ยตอนเนี้ย Bertie จะต้องคิดแผนวางแผนด้วยตัวคนเดียวว่าจะเอาอัญมณีเหล่าเนี้ยออกมาได้อย่างไรนะคะจากประเทศรัสเซียนะคะเขาก็คิดถึงว่าน่าจะใช้กระเป๋า Gladstone Bags นะคะ ซึ่ง Gladstone Bags เนี่ยเป็นกระเป๋าเอกสารการทูตที่ปกติแล้ว Bertie ก็มักจะใช้กระเป๋าตรงเนี้ยนำพวกข่าวสารหรือเอกสารการทูตเนี่ยนะคะไปกลับระหว่างลอนดอนกับรัสเซียอยู่แล้วอะนะคะเพราะว่า Bertie เองเขาก็มีหน้าที่ทางเกี่ยวกับทางการทูตอยู่แล้วอะนะคะให้กับรัฐบาลอังกฤษอยู่แล้วค่ะเขาก็เลยคิดได้ดังนั้นเขาก็เลยเอา
อัญมณีทั้ง244ชิ้นเนี่ยนะคะใส่ลงไปในกระเป๋า2ใบนี่แหละค่ะ เตรียมพร้อมที่จะเดินทางออกจากรัสเซียทั้งนี้เนี่ยเบอร์ตี้ก็รู้อยู่แล้วว่าก่อนที่จะมีการปฏิวัติรัสเซียเนี่ยเรือรบราชนาวีของอังกฤษก็ได้จอดประจำการนะคะใกล้ๆกับNorthern Caucasus ซึ่งเบอร์ตี้เนี่ยก็รู้จักกัปตันเรือเป็นอย่างดีแล้วก็รู้ด้วยว่าเรือรบนี้เนี่ยจะถอนออกจากรัสเซียเพื่อกลับไปสู่เกาะอังกฤษเร็วๆนี้นะคะ เพราะฉะนั้นในวันที่26กันยายน1917เนี่ยเบอร์ตี้จึงเอาอัญมณีทั้งหมดใส่ลงไปใน Glaston Bag ทั้ง2ใบแล้วก็ลงเรือไปพร้อมด้วยกันกับเขาเนี่ยแหละค่ะเรือนี้เนี่ยจะต้องล่องผ่านสวีเดนนะคะแล้วก็ไปหยุดที่สกอตแลนด์และจากนั้นเขาจะต้องนั่งรถไฟเพื่อที่จะต่อไปยังลอนดอนในที่สุดนะคะเครื่องอัญมณีเหล่านี้ก็เดินทางมาถึงลอนดอน อย่างปลอดภัยนะคะแล้วเบอร์ตี้ก็ได้นำไปฝากเอาไว้ในเซฟของธนาคารในลอนดอนนะคะแล้วเขาก็ได้กลายเป็นฮีโร่ของครอบครัว Vladimir Family หลังจากที่เบอร์ตี้กลับมาอยู่ที่ลอนดอนเนี่ยเพียงไม่กี่เดือนก็เกิดเหตุการณ์ที่เศร้าสลดกับตัวเขาอะนะคะเขาถูกจับที่สวนสาธารณะ Hyde Park ในกรุงลอนดอนนะคะด้วยข้อหาอาชญากรรม ว่าเป็นพวกรักร่วมเพศนะคะทำให้เขาเนี่ยต้องได้รับโทษในระหว่างปี1918และ1919และเมื่อปี1920เบอร์ตี้ได้รับอิสระเขาก็เดินทางออกจากอังกฤษแล้วก็ไปอยู่ที่เวนิสเพื่อที่จะรอรับนะคะไปพบเจอกับ Duchess Vladimir อีกครั้งนะคะ บางส่วน Grand Duchess Vladimir เองเนี่ยพระองค์ก็ทรงหลบอยู่ที่รัสเซียนั่นน่ะนะคะที่ Spa Towns ก็นานทีเดียวอะนะคะจนกระทั่งปี1920เนี่ยค่ะพระองค์ก็ทรงลี้ภัยนะคะหลบออกจากรัสเซียไปอยู่ที่ฝรั่งเศสนะคะ นานถึง3ปีนะคะพระองค์ถือได้ว่าเป็นราชวงศ์องค์สุดท้ายของรัสเซียที่หลบหนีออกมาจากรัสเซียนะคะจากนั้นพระองค์ก็สวรรคตนะคะด้วยพระชนมายุ66พรรษาเองค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพระองค์เองได้หลบหนีออกจากรัสเซียด้วยความปลอดภัย แล้วเครื่องอัญมณีของหวงของรักของพระองค์ก็ถูกนำออกมาอย่างปลอดภัยรอดพ้นเงื้อมมือกลุ่มปฏิวัติคอมมิวนิสต์รัสเซียด้วยแต่ก็เป็นที่น่าเศร้าใจที่พระองค์เนี่ยไม่เคยได้กลับมาครอบครองอัญมณีของรักของหวงอีกเลยขณะที่เบอร์ตี้เนี่ยก็ได้ตั้งถิ่นฐานชีวิตใหม่ในฝรั่งเศสเช่นกันนะคะแล้วไม่เคยกลับไปที่อังกฤษอีกเลย เบอร์ตี้เสียชีวิตที่นั่นนะคะที่ฝรั่งเศสด้วยวัย79ปีเครื่องอัญมณีของ Grand Duchess Vladimir ทั้งหมดเนี่ยได้ถูกส่งต่อไปยังโอรสลัทธิดานะคะแล้วก็ในส่วนของ Vladimir Tiara เนี่ยนะคะก็ได้ถูกส่งต่อไปยังพระราชธิดาพระองค์เดียวนั่นก็คือเจ้าหญิงเอเลนาแห่งกรีซและเดนมาร์กหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Princess Nicholas of the Hellenes นะคะ ทั้งนี้เนี่ยระหว่างที่ลี้ภัยกันทางโอรสธิดาก็ทยอยขายทรัพย์สินบางส่วนนะคะเพื่อดำรงชีพระหว่างลี้ภัยด้วยในส่วนของมงกุฎ Vladimir Tiara เนี่ยที่ถูกส่งมอบให้กับเจ้าหญิงเอเลนานะคะ ในส่วนของอัญมณีต่างๆเนี่ยก็ถูกจำหน่ายไปให้กับราชวงศ์ตระกูลต่างๆในยุโรปรวมถึงผู้ที่สนใจแล้วก็หลงใหลเครื่องอัญมณีเป็นอย่างมากนะคะนั่นก็คือ Queen Mary แห่งราชวงศ์อังกฤษผู้ซึ่งเป็นเอ่อยายทวดนะคะพระอัยการเจ้านะคะของ King Charles ที่3ซึ่งเป็นผู้ที่
รับซื้อ Vladimir Tiara แล้วก็ไข่มุกเซตนี้เอาไว้อะนะคะ Tiara เนี้ยดั้งเดิมประกอบด้วยไข่มุกทรงบาร็อกซึ่งก็คือไข่มุกธรรมชาติที่มีรูปทรงต่างกันไม่มาเป็นบล็อกเป็นวงกลมเหมือนอย่างที่เราอาจจะเคยเห็นทั่วไปนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นไข่มุกธรรมชาติแล้วก็ได้ถูกแขวนนะคะติดเอาไว้กับเพชรตรงเนี้ยนะคะช่องเพชรทั้ง15ช่อง ในเมื่อ Queen Mary ได้รับซื้อมานะคะพระองค์ก็ทรงรับสั่งให้ที่สำคัญก็คือตรงตัวที่เป็นเซตไข่มุกเนี่ยสามารถถอดออกได้ใช่ไหมคะตอนที่ซื้อมาแล้วทีนี้ทางQueen Mary ท่านก็ได้ไอเดียนะคะก็ให้ช่างเนี่ยได้ได้เพิ่มมรกต Cambridge สีเขียวสดงดงามเนี่ยนะคะให้นำมาทำเป็นชิ้นส่วนที่สามารถที่จะเข้าไปประกอบในตัว Tiara อันเนี้ยนะคะคล้ายๆกับตัวไข่มุกเพื่อที่จะใช้เปลี่ยนแทนเซตไข่มุกได้นะคะเพื่อที่จะให้สลับสับเปลี่ยนให้เข้าชุดกับอัญมณีเซตอื่นๆได้นี่ก็ให้ดูใกล้ๆนะคะ สวยงามมาก นี่ก็คือถอดตรงนี้ออกมานะคะเสร็จตรงเนี้ยทั้งชุด อันนี้ก็คือในส่วนที่ว่าเป็นมรกตใช่ไหมคะตรงนี้จะไม่มีเพชรแต่ก็คือปรับออกมาได้นะคะอันนี้ก็คือเป็นตัวเต็มๆหลังจากที่ Queen Mary หรือสมเด็จพระอัยการเจ้าเสด็จสวรรคตแล้วเนี่ยอัญมณีต่างๆก็ได้พระราชทานสู่ Queen Elizabeth ซึ่งรวมถึง Vladimir Tiara ด้วยนะคะในปี1953พระองค์ทรงฉลอง Vladimir ทั้งแบบที่ประดับไข่มุกนะคะอันนี้หรือว่าจะเป็นมรกตหรือว่าจะเป็นตัวเปล่าๆอะนะคะที่เป็น Vito Tiara ที่ไม่มีตุ้งติ้งเลยเนี่ยนะคะ Vladimir Tiara เนี้ยถือว่าเป็นมงกุฎชิ้นโปรดของ Queen Elizabeth ที่2อย่างมากเพราะว่าพระองค์เนี่ยมักทรงฉลองในงานสำคัญที่ต้องต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองหรือการเสด็จเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการเสมอนะคะแล้วก็เป็นอีกวาระราชโอกาสสำคัญมากที่สุดอีกครั้งที่ Queen Elizabeth ที่2ได้ทรงฉลอง Vladimir Tiara อีกครั้งหนึ่ง และพวกเราชาวไทยหลายคนก็เคยได้ชื่นชมความงามของ Tiara ชิ้นนี้แล้วด้วยนะคะลองทายสิคะว่าเมื่อไหร่และก็งานอะไรเมื่อวันที่28ตุลาคมนะคะ2539ปี1996หรือประมาณ28ปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีกาญจนาภิเษกโดยประเทศไทยได้จัดงานพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ50ปีถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรซึ่งถือเป็นพระมหากษัตริย์ที่ครองราชสมบัติเป็นระยะเวลายาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยนะคะงานนี้เนี่ยเป็นงานเฉลิมฉลองแห่งประวัติศาสตร์โลกเพราะว่าเป็นงานแรกที่รวบรวมเหล่าราชวงศ์ทั่วโลก มาพบปะกันเป็นครั้งแรกนะคะและ Queen Elizabeth ที่2และเจ้าชายฟิลิปใน The Duke แห่งเอดินบะระพระราชสวามีทรงเป็นหนึ่งในพระราชอคันตุกะด้วยนะคะในพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถจะเห็นได้นะคะว่าพระองค์ฉลอง Vladimir Tiara เนี่ยในครั้งนี้เนี่ยนะคะสวยงามมากทีเดียวลองทายดูสิคะว่า Vladimir Tiara ที่งดงามชิ้นนี้เนี่ยมีมูลค่ามากเท่าไหร่เอาเป็นว่าเฉลยให้เลยค่ะ50ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะหรือประมาณ1,800ล้านบาททีเดียวล่ะค่ะ มงกุฎ Vladimir Tiara เนี้ยถูกรังสรรค์เพื่อประดับบารมีแห่งราชบัลลังก์โดยแท้เพราะแม้จะไม่มีโอกาสได้กลับคืนสู่เจ้าของที่แท้จริงแต่การเดินทางผ่านอุปสรรคและการเวลาและก็รอดพ้นอันตรายมาได้ในท้ายที่สุดก็ได้กลับมาทำหน้าที่ค้ำบัลลังก์ราชินีอย่างสวยงามและสมศักดิ์ศรีตลอดไปนะคะ เพื่อนจะเห็นได้นะคะว่าจากรัสเซียวลาดิเมียร์เทียราเดินทางจากรัสเซียหลบ
หนีจากคอมมิวนิสต์รัสเซียมาสู่เกาะอังกฤษมาสู่ Queen Mary Queen Elizabeth ที่2แล้วนี่คือภาพที่เจ้าหญิงเคทก็ได้เคยทรงฉลอง Vladimir Tiara นี้นะคะเป็นมรกตสีเขียวซึ่งเป็นของรักของหวงของ Queen Elizabeth ที่2และนี่ก็คือมงกุฎ Vladimir Tiara นะคะที่เดินทางผ่านกาลเวลาผ่านบัลลังก์รัสเซียแล้วก็มาหยุดที่บัลลังก์ราชินีอังกฤษซึ่งคนต่อไปก็คงหนีไม่พ้นเจ้าหญิงเคทนี่แหละค่ะองค์ราชินีแห่งบัลลังก์อังกฤษคนต่อไปนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความบันเทิงแล้วก็เกร็ดความรู้เล็กน้อยจากคลิปนี้นะคะขอให้เพื่อนๆเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆเช่นนี้นะคะขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมและคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจขอบคุณมากและสวัสดีค่ะ